ขึ้นรถแล้วก็พักผ่อนเช้าแล้วเจอกันตอนเช้าเสาร์นี้ขอบคุณค่ะย่างไข่ปลาย่างอ้อมกันนะจับปลาลิแจ้งร้อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้น่าเกลียดเลยไหมอันไหน อาหารทะเลนะครับสะพานปลาทำร้ายเอานะคะเราก็จะมองเห็นบรรยากาศในบาง
แถวนี้กลางคืนเนี่ยสว่างตลอดนะคะฟ้ามาขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บางทีก็มีดนตรีเล่นด้วยนะคะ ไกด์นี่สุดยอดเลย ในกลางวันนี่เราจะไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ถ้ากลางคืนคนจะเยอะมากนะคะเพราะมันเป็นลานเหมือนขายของถมนะคะ ไกด์ของเราไม่ธรรมดาก ลางวันก็โล่งๆแต่โล่งๆก็จะมองเห็นทะเลท้องฟ้านะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโรงแรมนะคะ เป็นที่พัก ถ่ายไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกค่ะ ทหารนักเรียนจะเก็บภาพได้เล็กน้อยนะคะตรง ไม่บอก เขาปลูกตอนโตแล้วนะคะ ก็เลยโตเร็วบรรยากาศก็ประมาณคืนละ 2,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้บางแสนเฮอ รู้จริง โอ้ ตรงนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นชมทะเลแต่เปลี่ยนมาเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะคะ พี่ปงบอกสถานที่นี้เหมาะกับการฮันนีมูนไหมคะ เมื่อก่อนที่นี่จะเป็นโอเชียนเวิร์นะคะ อันนี้ที่หนูหันไปด้วยทุกแบบทุกต้องหันทุกไข่ๆเลยนะ บางแสนครับ ข้าวเหนียวไปสิข้าวผัด สั่งอาหารนะครับ เอาอะไรอยู่ เก่งอย่าเลยเก่งนะเว้ยถ้าทางหนักโปรหรือข้าวลูกที่ทำไปไปโอ้โห อาหารนกนะจ๊ะ อาหารคนกลายเป็นอาหารนกแล้วครับ ทำให้เราเพื่อน เราเองค่ะส่วนทั้งหมดเลย ผมมีเส้นใยปริศนามาให้ครูครับ ดำน้ เอาอีกร้อยเอ๋ ำ
ทานอาหารเย็นครับมีไดโนเสาร์มาต้อนรับไปไว้ข้าวเขียวเด็กคนไหนบอกให้ตรงคณิตศาสตร์ พระบรมรูปรัชกาลที่ 9 ได้รับมอบมาจากสมาคมนักเรื่องหนุมานสวนกระถางครับสวยมากเลยครับอันนี้สวนกระถางนะครับข้างในจะมีเฟิร์นมีพืชโอ้โหเยอะมากเลยครับ
มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ใครเด็กวันนี้ ไม่ได้บังคับมันโยนผมบอกว่าเป็น อันนี้ถ้าเธอจะประกวดฉันจะ9 บาทแล้ว ไม่ได้หมดแล้ว 9 บาทครับผมไม่ได้เอาไป ใช้เขาไม่ได้ตัวเลยลูกเขาไม่ได้ ยึดเธอถือไปขอจะแจ้งที่หมู ไปเลย ตอนนั้นเป็นส่วนยางนะครับผมปลาช่อนของเราก็จะมีความยาวขนาด2 เมตรน้ำหนักที่100 กว่าโลนะครับด้านขวามือจะเป็นส่วนไม้ด้านไทยนะครับระดับต้นแขวนทำเป็นชามข้าวชามหมากนะครับผมส่วนด้านซ้ายมือนะครับด้านในจะเป็นส่วนน้ำตกนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปเดินชมวิวทิวทัศน์ด้านในได้นะครับผมด้านซ้ายมือเราจะมีการจัดสวนแบบแนวตั้งนะครับด้านขวามือจะเป็นสโตนเฮดนะครับผมเราจะลองมาจากประเทศอังกฤษนะครับใช้หินแม่น้ำทั้งหมด138 ก้อนในนั้นนะครับผมเรานำหินมาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับส่วนด้านในทางด้านขวามือก็จะเป็นภูเขาไดโนเสาร์จะมีไดโนเสาร์ตัวยาวที่สุดในโลกออกด้วยส่วนฝรั่งเศส1 และ 2นะครับอยู่ด้านในด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้จะเป็นกะลามะพร้าวทะเลจำลองนะครับผมที่มีเมล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม30 ปีนะครับติดเมล็ด7 ปีเมล็ดสุก2 ปีเมล็ดงอกนะครับด้านขวามือนะครับด้านในจะเป็นภูเขาไดโนเสาร์นะครับผมเราจะมีไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลกพร้อมด้วยสวนฝรั่งเศส1 และ 2ครับอยู่ด้านในนะครับด้านขวามือนะครับด้านซ้ายมือนะครับด้านในเราจะเป็นนัสรีทองเพชรนะครับผมเรามีต้นกระบองเพชรประมาณ100,000 กว่าต้นด้วยกันนะครับอยู่ด้านในเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าเข้าชมสวนต้นไม้สวยๆด้านในก่อนนะครับเราก็ไม่อนุญาตให้เข้ามาเดินชมด้านในได้นะครับผมลูกค้าสามารถนั่งรถชมวิวชมได้อย่างเดียวนะครับเราไม่อนุญาตให้เข้ามาด้านในนะครับผมไม่ได้กลัวเสียหายอย่างเดียวนะครับกลัวจะหักนะครับสำหรับด้านหน้าทางด้านขวามือนะครับตรงนี้จะเป็นเรือนนัสรีชวนชมนะครับผม ชวนชมสวยมาก ชวนชมของเราจะโชว์รากโชว์ก้านโชว์ใบนะครับเรามีคอลเลคชันทั้งหมด500 กว่าชนิดด้วยกันนะครับผมด้านซ้ายมือต้นไม้ที่อยู่ในกรงจะเป็นต้นมะพร้าวทะเลนะครับหรือมะพร้าวข้นสาวนะครับมะพร้าว ก้นสาว ถัดมาทางด้านขวามือตรงนี้จะเป็นช่วยสังเกตได้นะครับรากมันจะสีทองนะครับหาดูยากนะครับผมจะเป็นตามธรรมชาติของเขานะครับผมถัดมาจะเป็นสวนดอกโปยเซียนนะครับผมพร้อมด้วยต้นตะบองเพชรนะครับหรือเรียกชื่อว่าเก้าอี้แม่ยายนะครับผม ระยะเวลารวมทั้งหมด สำหรับตะบองเพชรของเรานะครับลูกโตๆขนาดนี้นะครับเราจะได้ลูกขนาดนี้เราต้องใช้เวลาถึง30 ปีเลยนะครับผม โอ้30 ปีนะครับ 39 ปีครับโดยเฉลี่ยตัว39 ปีนะครับ ถัดมาทางด้านนี้นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มนัสเซอรี่สำรับสีนะครับสำรับสีของเราจะมีทั้งโชว์ดอกและโชว์ใบนะครับเดี๋ยวสังเกตได้ทางด้านซ้ายมือนะครับผมด้านบนเราจะเป็นดอกเทาฤาษีนะครับพร้อมด้วยใบฟอกอากาศนะครับผมใครจะเปิดนะ เดี๋ยวรถเราจะขึ้นเนินนะครับเด็กๆระวังด้วยนะครับผมทางด้านขวามือจะเป็นสวนผักใบเลยนะครับส่วนด้านหน้านะครับด้านในของเราก็จะเป็นเรือนเพาะชำไม้ในร่มนะครับแล้วก็สวนกระถางต่างๆนะครับส่วนกระถางของเราก็จะมีหมากผู้หมากเบียร์กว่า200 ชนิดด้วยกันนะครับผมสำหรับกระถางของเราก็จะเป็นกระถาง8น่ารักนะครับมี1 เดียวในโลกนะครับที่สวนนกปริยาที่เดียวนะครับเด็กๆไม่สามารถหาชมด้านนอกได้นะครับผมเพราะว่ากระถางของเราแต่ละใบเราปั้นเองนะครับเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญชำนาญงานในการปั้นลอกแบบกระถางนะครับของแต่ละใบนะครับพร้อมด้วยโรงปั้นดินเผานะครับผมสำหรับส่วนรถภรรยาของเราก็จะปั้นด้วยโชว์อย่างเดียวนะครับเราไม่ปั้นจำหน่ายและบริการขายนะครับสำหรับตัวกระถางผมเรานำดอกตะบองเพชรมาต่อยอดกับแก้วมังกรนะครับผมเพราะว่าตะบองเพชรเขาไม่ค่อยชอบน้ำเราต้องใส่รากแก้วมังกรนะครับเพื่อจะเลี้ยงดอกของเขาด้านบนจะเป็นดอกตะบองเพชรทั้งหมดนะครับผมขวามือนะครับอันนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะครับผมเรานำต้นตะบองเพชรมาตกแต่งด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้จะเป็นต้นรุ่นยักษ์นะครับหรือต้นยื้อยักษ์เรานำเข้ามาจากประเทศปารากวัยนะครับผมถัดมาจะเป็นส่วนบัวนะครับด้านซ้ายมือ ไดโนเสาร์ ส่วนด้านขวามือจะเป็นสวนชบาเรานำเข้ามาจากประเทศอินเดียนะครับผม จำชื่อไม่ได้ครับจำได้สองตัว ด้านหน้าจะเป็นมัดคอไดโนเสาร์ของเรานะครับผมเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเด็กบ้านนอกนะครับผม จำได้มากกว่าไดโนเสาร์อีกนะ เจ้าตัวนี้จะมีทั่วสวนรุ่นพัทยาของเราเลยนะครับเด็กๆสามารถเดินเห็นได้แต่ด้านขวามือด้านในนะครับจะมีสวนกวางนะครับแต่ด้านซ้ายมือนะครับเด็กๆสามารถเดินข้ามไปหากวางได้นะครับผมเดินข้ามสะพานไปนะครับตรง
ฝนตกนะครับคาเฟ่แมว เกิดรักแมวซะงั้นพี่หวายกลับตัวกลับใจแล้ว ไม่ครับว่าอะไรอ่ะพวกไข่ต้มพวกอะไรอ่ะเขาใส่ในตู้เองความจริงที่ไม่เหมือนไงกินเข้าไปก็ เหรอ อิ่มไปหรือเปล่าลูก แมวยืนสองขาได้ครับ แมวกลายพันธุ์ ฉลาดเกิน ก
ไม่ได้คุยน่ารักอ่ะน่ารักก็ได้ดีแล้วนะคะ10 นาที 220 นาทีอ๋อไม่เป็นไรไม่ได้อยู่ไกลสู้ที่มีช้างไปเลยนะไม่เชื่อกู
มันมีสัตว์กินนะ ให้ไดโนเสาร์ ไพโรแรปเตอร์ ได้เวลากลับแล้วครับ กลับแล้วครับ The hour every minute, you're searching in the night of the night. See you like that, so accelerated. And if you get me, I wanna see it in motion, in 3D. You only grab it, shine make and find it. 'Cause you know like you could.
ว้าวต้นข้าวสร้างปราสาทเสร็จแล้วครับ น้ำกำลังขึ้นนะต้นข้าวทำไงดี น้ำกำลังมาแล้วมันคือสิมีแห่งคันใดจากคือห้องให้เรียกลงตาลายมันก็บักความตัวทั้งหลายมันเอาเราอยากตาเป็นใหญ่ที่ดึงแรงเคลมลายเรา รู้เธอและของฉันแค่คนคุยจะคุยแค่ไหนจึงจะได้คงการคุยเป็นแค่ฉันที่จริงจังทำได้แต่ได้เธอก็หันไปมาจะทำอย่างไรฉันรักเธอส่งงานนี้คือตามเช็ดมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณครูก็ใจดีกับพวกเรามากๆค่ะ ก็คือไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่คุณครูแบบเข้ามาแล้วใช้อารมณ์สอนพวกเรา คุณครูก็จะแบบแนะแนวพวกเราเกี่ยวกับที่เรียนเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นครูที่ใจเย็นมากค่ะ ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรนะคะคุณครูก็จะแบบว่าอธิบายให้เราแบบจนกว่าเราจะเข้าใจจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูมากๆค่ะที่ดูแลกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณครูเจอเด็กๆที่น่ารักในโรงเรียนใหม่นะคะ ขอให้เป็นการทำงานที่สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือค่ะนะคะขอบคุณนะคะท่านหัวหน้าห้องม .6/2 นะคะเสาเกตนะคะอันนี้นะคะ เราเดินมาทำแล้วนี้ไปถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจบอกกันซ้ำเธอเป็นไรวันใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไปอย่าจำว่าเคยเป็นใครใครที่เคยทำร้ายโอ้เธอเป็นสักทีเธอเป็นแค่นี้ไม่มีใครที่จะฟ้าที่มองมาเห็นน้ำตาเธอมีเอาไว้ไกลกันรู้กันไหมคนใดยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอทีไรน้ำตามันเดือดร้อนน้ำใสนะครับ
นิลมังกรสินสมุทรพระอภัยมณีนะครับ แล้วก็ตัวละครหลักที่ขาดไม่ได้ คือผีเสื้อสมุทรผู้เข้ามอหนึ่งแค่ไม่มีปอด คนรักเต่านะคะดูนะคนรักเต่า สุดยอดมากเลยครับ เป็นอ่างที่ทำแบบถาวรแล้วก็ สุดยอดมากเลยครับ น้องเต่าน่ารักมากครับ ว้าว เต่ากระนะครับอุ้ยเต่ากระน่ารักเชียวนี่เต่ากระ7-8 เดือนนะครับ เต่าตะนุนะครับ เต่ากระนะครับ3 เดือนนะครับ เต่าตะนุอายุ5 เดือนนะครับ เดี๋ยวน้องจะใช้เวลาปรับตัวแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่น้องได้ลงทะเลค่ะ ป้องสีเก๋าเหรอวะ อะไรอะจัดการนี่ปลาเก๋า